การใช้อริยสัจสี่สร้างการเปลี่ยนแปลงตนเองแบบยั่งยืนสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับฟังธรรมะในวันนี้ชีวิตของมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ในวัยใดหรือมีฐานะอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้เลยคือความทุกข์บางครั้งเราอาจทุกข์จากปัญหาการงานความสัมพันธ์สุขภาพหรือแม้กระทั่งความกังวลเกี่ยวกับอนาคตหลายคนพยายามหนีความทุกข์ด้วยการหาความสุขจากสิ่งภายนอกเช่นเงินทองความสำเร็จหรือความบันเทิงต่างๆแต่ไม่นานเราก็มักพบว่าความสุขเหล่านั้นอยู่กับเราได้ไม่นานและความทุกข์ก็ย้อนกลับมาอีกครั้งพระพุทธเจ้าทรงค้นพบความจริงที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตและพระองค์ทรงเรียกความจริงนี้ว่าอริยสัจสี่ซึ่งเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตที่ช่วยให้มนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงตนเองและข้ามพ้นความทุกข์ได้อย่างยั่งยืนวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจอริยสัจสี่อย่างง่ายๆและเรียนรู้ว่าจะนำมาใช้เปลี่ยนชีวิตได้อย่างไรความจริงข้อที่หนึ่งทุกข์คือความจริงของชีวิตพระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์เช่นการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากจากสิ่งที่รักการต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบหรือแม้แต่การไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการบางคนเมื่อได้ยินคำว่าชีวิตคือทุกข์อาจรู้สึกหดหู่แต่แท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรามองโลกในแง่ร้ายพระองค์เพียงสอนให้เราเห็นความจริงลองสังเกตดูว่าเวลาที่เราไม่ยอมรับความจริงเช่นปฏิเสธว่าตัวเองไม่มีปัญหาหรือพยายามหลีกหนีความทุกข์เรามักยิ่งทุกข์มากขึ้นแต่เมื่อเราเริ่มยอมรับว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใจเราจะเริ่มสงบลงการเห็นทุกข์ไม่ใช่การจมอยู่กับความทุกข์แต่เป็นการเปิดประตูสู่การแก้ไขปัญหาเหมือนหมอที่ต้องรู้ก่อนว่าคนไข้ป่วยเป็นอะไรจึงจะรักษาได้ความจริงข้อที่สองสมุทัยคือสาเหตุของความทุกข์พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าสาเหตุสำคัญของความทุกข์คือตัณหาหรือความอยากที่เกาะยึดอยู่ในใจเราความอยากมีหลายรูปแบบเช่นอยากได้อยากเป็นอยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจเราหรือแม้แต่อยากให้บางสิ่งหายไปจากชีวิตลองพิจารณาดูว่าเวลาเราทุกข์จากงานมักเกิดจากอะไรบางครั้งไม่ใช่งานที่ทำให้เราทุกข์แต่เป็นความคาดหวังของเราอยากให้ทุกอย่างง่ายอยากให้คนอื่นเข้าใจเราอยากให้ชีวิตเป็นไปตามแผนเมื่อโลกไม่เป็นไปตามความอยากใจเราจึงเกิดความขัดแย้งและความทุกข์ก็เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าสอนว่าความอยากไม่ใช่สิ่งผิดแต่การยึดติดกับความอยากต่างหากที่ทำให้เกิดความทุกข์ความจริงข้อที่สามนิโรธคือการดับทุกข์เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นี่คือความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคำสอนพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าความทุกข์สามารถดับได้หากเราปล่อยวางความยึดติดลองนึกถึงเวลาที่เราปล่อยวางเรื่องบางอย่างได้เช่นเมื่อก่อนเราอาจโกรธใครสักคนมากแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราให้อภัยได้ใจเราจะรู้สึกเบาและสงบขึ้นนั่นคือตัวอย่างของการดับทุกข์ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการควบคุมโลกภายนอกแต่เกิดจากการฝึกใจให้เข้าใจความจริงของชีวิตและไม่ยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความจริงข้อที่สี่มรรคคือทางปฏิบัติสู่การดับทุกข์พระพุทธเจ้าทรงมอบแนวทางปฏิบัติที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8ซึ่งเป็นเส้นทางของการพัฒนาชีวิตอย่างสมดุลได้แก่ 1. เห็นชอบมองโลกตามความจริงเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง 2. ดำริชอบคิดในทางที่ไม่เบียดเบียนไม่พยาบาท 3. เจรจาชอบพูดคำที่จริงอ่อนโยนและเป็นประโยชน์ 4. การกระทำชอบประพฤติในสิ่งที่ดีไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น 5. เลี้ยงชีพชอบประกอบอาชีพที่สุจริต 6. เพียรชอบพยายามลดสิ่งไม่ดีและเพิ่มสิ่งดีในชีวิต 7. สติชอบมีสติรู้ตัวในปัจจุบันขณะ 8. สมาธิชอบฝึกจิตให้ตั้งมั่นและสงบ
เส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องศาสนาเท่านั้น แต่เป็นแนวทางพัฒนาชีวิตในทุกมิติ ทั้งการงาน ความสัมพันธ์ และสุขภาพใจ การนำอริยสัจสี่มาเปลี่ยนชีวิตอย่างยั่งยืน เราสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆด้วย4ขั้นตอน ขั้นที่ 1 กล้ายอมรับความจริง เมื่อมีปัญหาให้หยุดแล้วถามตนเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังทุกข์เรื่องอะไร ขั้นที่ 2 สำรวจสาเหตุ ถามต่อว่าฉันกำลังยึดติดอะไรอยู่หรือไม่ ขั้นที่ 3 เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ เตือนใจตนเองว่าทุกความรู้สึกเกิดขึ้นและดับไปได้ ขั้นที่ 4 ลงมือปฏิบัติ เช่น การฝึกสติ เช่น การรู้ลมหายใจ การรู้ทันอารมณ์ และการทำความดีอย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการพยายามเปลี่ยนคนอื่น แต่เกิดจากการฝึกใจของเราเอง ขอให้ทุกท่านค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆฝึกฝน แม้ก้าวเล็กในวันนี้ก็สามารถนำไปสู่ความสงบที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ ขอให้ทุกท่านมีสติ มีปัญญา และพบความสงบในเส้นทางชีวิตของตนเอง และเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปครับ สาธุ